ทุ่งดอกทานตะวันด้านนี้เป็นนาข้าวด้านนี้เป็นดอกไม้นี่เป็นซุ้มบัวอันนี้ก็ขุดเป็นสระบัวทางเดินต้องเดินระวังหน่อยนึงไม้มันโยกเยกอยู่ไม่ถึงกับโยกเยกก็เดินไม่สบายแล้วนาข้าวอีกแปลกหนึ่งฝนตกแล้วข้าวแปลงนี้ออกรวงละโอ้แปลงนี้ออกรวงสวยฝนตกอันนี้เป็นทางออกอีกทางหนึ่ง